ดูนะครับขากลับแต่ละคน โอ้โหถ่ายย้อนแสงบันไดชันมาก ชันจริงๆคนแรงชันจนเหนื่อยครับงานนี้ดูหอบชันบันไดชันมาก ถ้าไม่พิจริงเดี๋ยวมา หอบพี่โอเล่ว่าไงบ้างครับถ่ายทำอยู่เหนื่อยนะ เดินเหนื่อยนะครับ สุดยอดมากเลยครับคือมันนี่ดูสภาพเหนื่อยมากวิ่งเตะบอลยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยเนี่ยขาเถอะ